สวัสดีค่ะอุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวงจังหวัดระยองการเดินทางไม่ลำบากเลยนะคะถนนลาดยางตลอดพอเรามาถึงหน้าด่านแจ้งความประสงค์ว่าเรามาทำอะไรกางเต็นท์เล่นน้ำตกนอนบ้านพักพร้อมกับจ่ายค่าธรรมเนียมผู้ใหญ่40 บาทเด็ก20 บาทรถยนต์30 บาทรถมอเตอร์ไซค์20 บาทซึ่งเรามา2 คนรถปิกอัพ1 คัน110 บาทแล้วไปชำระค่ากางเต็นท์ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวคนละ30 บาทสำหรับอัตราของรถนอนชนิดรถลากจูง600 บาทชนิดไม่ลากจูง300 บาทชนิดเต็นท์หลังคารถหรือที่มีลักษณะใกล้เคียง200 บาทต่อคันต่อคืนนะคะในส่วนของบ้านพักจะมีราคา600 บาท 1,200 บาทและ 1,600 บาทลด 30% สำหรับวันจันทร์ถึงวันพฤหัสมีแอร์ทุกหลังและมีบ้านพักสำหรับผู้พิการผู้สูงอายุด้วยนะคะสถานที่กางเต็นท์จะเห็นว่าร่มรื่นเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่มีปลั๊กไฟหลอดไฟให้แสงสว่างมีเสียงนกร้องเสียงจิ้งหรีดจักจั่นร้องระงมมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันมีห้องน้ำ3 จุดมีร้านสวัสดิการร้านอาหารร้านกาแฟซึ่งราคาไม่แพงค่ะ
ส่วนของน้ำตกเปิดประมาณ8 โมงครึ่งปิดก็ประมาณ4 โมงเย็นช่วงที่เรามาต้นเดือนมิถุนายนน้ำไม่เยอะนะคะแต่ก็ยังมีแอ่งน้ำให้เราได้ลงเล่นน้ำได้น้ำใสสะอาดมีปลาพวงให้เห็นเยอะมากมีน้ำตกทั้งหมด7 ชั้นรวมระยะทาง2 กิโลแต่เราเดินได้เพียง 1,300 เมตรถึงแค่ชั้น4ไปต่อไม่ไหวค่ะอากาศร้อนอบอ้าวไม่มีลมเลยสังเกตใบไม้ไม่มีกระดิกรอหน้าฝนที่มีน้ำเยอะเราจะกลับมาใหม่จ้า